สวัสดีค่ะมาพบกับสาวโรงงานค่ะมื้อนี้สาวโรงงานสิมาย่ำวุ้นเส้นเนาะค่ะย่ำวุ้นเส้นสู้พี่น้องเบิ้งมื้อนี้ค่ะมาย่ำกันเลยเนาะค่ะใส่พริกค่ะใส่บักนาวเนาะค่ะรสชาติจะออกเปรี้ยวหวานเนาะค่ะเนาะใส่น้ำตาลค่ะใส่ชูรสเนาะค่ะใส่รสดีค่ะก็ต้องใส่หลายเนาะค่ะใส่น้ำกระเทียมดองเนาะค่ะใส่น้ำปลาค่ะแล้วก็ใส่ซอสพริกเนาะค่ะเพิ่มสีสันหน้าตาให้สีสันเป็นตะกินเนาะค่ะใส่หมูสับเนาะค่ะหมูสับล้วนเนาะค่ะเรียบร้อยเนาะค่ะแล้วก็ใส่ปลาหมึกค่ะใส่กุ้งค่ะหมูย่อเนาะค่ะหอมใหญ่ค่ะมะเขือเทศค่ะค่ะแล้วก็ข้นให้มันเข้ากันเนาะค่ะน้ำตาลให้มันละลายดีเนาะค่ะค่ะแล้วก็ซิมเมืองเนาะค่ะค่ะแซ่บแล้วเนาะค่ะเอากับสีไส้วุ้นเส้นค่ะคนให้มันเข้ากันเนาะค่ะไส้ขึ้นฉ่ายเนาะค่ะใส่ถั่วดินลงไปค่ะย่ำวุ้นเส้นเนาะค่ะต้องใส่ถั่วดินสักน้อยค่ะค่ะเรียบร้อยเนาะค่ะย่ำวุ้นเส้นสาวโรงงานพาทำพาแซ่บค่ะเป็นตาแซ่บบ่ค่ะง่ายๆเนาะค่ะผู้ใดอยากเฮ็ดกินก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะตามสาวโรงงานพาทำพาแซ่บค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะก็จบซ้ำนี้เนาะค่ะคลิปหน้าพ่อกันไหมเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวโรงงานพาทำพาแซ่บในเด้อค่ะสวัสดีค่ะ